มันจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดเรามีทางด่วนแห่งความสัมพันธ์ผมมี16คำถามครับที่ควรพูดคุยกันก่อนการที่จะตัดสินใจมีคู่ครองนะใครที่กำลังลังเลใจอยู่ครับเรามาแชร์กันให้ผมเนี่ยได้เป็นเหมือนเพื่อนคุยเพื่อนปรึกษาที่เวลาคุณมีปัญหาก็มาระบายได้เลยนะแต่อย่าลืมนะครับว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะว่าชีวิตคู่เนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันแค่วัน2 วันครับแต่มันหมายถึงการอยู่ดูแลกันทั้งชีวิตและคุณกำลังฟัง Ambivell Podcastปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยที่หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยหมุนไปด้วยความรวดเร็วแม้แต่ความสัมพันธ์เองก็เช่นกันครับผมไม่ว่าจะเป็น Friend with Benefit หรือว่าความสัมพันธ์อื่นๆที่กำเนิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงใน EP นี้กันครับคุณผู้ฟังใช้เวลากันนานไหมครับกว่าจะตัดสินใจคบกันบางคนเป็นปีบ้าง2 ปีบ้าง3 เดือนหรือว่าวันเดียวก็มีนะฮะแต่ว่าไอ้คำว่าคู่ครองเนี่ยคงเป็นอะไรที่สำคัญมากกว่าพิถีพิถันมากกว่าคำว่าแฟนอีกเยอะเลยนะเพราะว่าคู่ครองเนี่ยคือเราจะมีอีกหนึ่งชีวิตครับที่จะร่วมสร้างอนาคตไปด้วยกันใครที่ยังไม่ได้อยากมีคู่ครองก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะฮะใช้ชีวิตไปก่อนใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่นี่แหละส่วนใครที่เริ่มจะจริงจังกับความสัมพันธ์ครับลองเอาคำแนะนำของผมเนี่ยไปปรับใช้กันดูนะฮะ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับเขาก็คบกับแฟนมาได้7-8 ปีนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายก็เลิกกันจากกันด้วยดีครับผมและทุกวันนี้2 คนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่จนเขาเริ่มมีความสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งประมาณ2 ปีก็ได้แต่งงานเลยตอนนี้มีลูก2ไปแล้วก็ลูกเขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยดูมีความสุขจริงๆนะเพื่อนผมคนนี้เขาบอกว่าก่อนที่จะเจอคนนี้เขาก็คุยกับคนอื่นอีกเยอะเลยแหละแต่ว่าไม่ได้คบกับใครเลยเพราะว่าเหมือนเห็นบทสรุปของความสัมพันธ์นั้นตั้งแต่ยังไม่ทันคบกันเลยครับว่ามันไม่น่าเข้ากันได้หรือว่าไปกันไม่รอดแม้ว่าเขาจะชอบคนนั้นมากแค่ไหนก็ตามครับแต่ว่ากับคนคนนี้ที่เขาแต่งงานด้วยมันกลับแตกต่างกันสิ้นเชิงเลยเขาเห็นอนาคตที่จะร่วมสร้างไปด้วยกันแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในการดูใจอีกต่อไปแล้วครับผมลงสนามจริงใช้ชีวิตคู่กันเลยดีกว่าเพราะ16คำถามนี่แหละครับที่ทำให้เขาไม่ต้องเสียเวลากับความสัมพันธ์ที่คบกันไปเพื่อรอวันเลิกด้วยอายุที่แบบมากกว่าครึ่งชีวิตแล้วเนาะคู่ครองนะครับไม่ใช่คู่แฟนมันคือความสัมพันธ์ที่เราจริงจังไม่ได้แบบคบกันเล่นๆเหมือนเด็กคบเพื่อสร้างอนาคตไปด้วยกันครับไม่ใช่คบเผื่อเลิกเกินมาสักพักแล้วเนาะไปที่ข้อแรกกันเลยดีกว่าครับข้อที่1ครับภาระหนี้สินที่แต่ละฝ่ายมีรวมไปถึงการจัดการข้อนี้จะทำให้ทั้งสองคนรู้ถึง mindset ด้านการเงินของกันและกันครับบางคนผ่อนรถผ่อนบ้านถ้าเกิดแต่งงานกันไปหนี้เธอก็คือหนี้ฉันหรือไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวฉันจัดการเองหลายๆคู่จะชอบมีปัญหาหลังการแต่งงานกันครับว่าทำไมเนี่ยเธอชอบสร้างหนี้จังเลยแล้วฉันก็ต้องตามมาใช้ให้ตลอดถ้ามองในมุมกลับกันครับมันอาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกันนะที่ไม่ควรถามไม่กล้าตอบแต่ว่าหลายครั้งปัญหามันมักจะมาจากการไม่กล้าถามหรือว่าไม่ยอมตอบกันนี่แหละผมว่าควรคุยกันครับถ้าเราจะสร้างอนาคตไปด้วยกันผมว่าเรื่องเนี้ยไม่ควรปิดบังกันเลยข้อที่2พฤติกรรมการใช้จ่ายและอะไรที่เป็นของรักของห่วงบางคนนี่ถึงกับแตะไม่ได้เลยนะถ้าเกิดให้เห็นภาพชัดๆหลายๆท่านคงรู้จักกันดีครับกับตลกชื่อดังท่านหนึ่งที่ชอบซื้อจ่ายกับรองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าวินเทจถ้าเกิดเจอก็เป็นต้องซื้อเห็นเป็นไม่ได้ข้อดีของข้อนี้ครับผมคงเป็นการที่ทั้งคู่เนี่ยจะได้รู้ว่าอะไรยุ่งได้ไม่ได้เนาะไม่ทำร้ายจิตใจกันภายหลังแล้วก็ภาระการใช้จ่ายที่จำเป็นและไม่จำเป็นดูมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่ว่ากลับทำให้เราเนี่ยรู้จักเขาได้มากขึ้นเลยครับข้อที่3แผนในอนาคตเกี่ยวกับการใช้ชีวิตการทำงานยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆก็ที่เคยออกข่าวครับคือมีแฟนอยู่คู่หนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการครูทั้งคู่ครับแล้วก็มีตำแหน่งในสายการงานที่ดีเลยแหละผู้ชายดูเหมือนจะสูงกว่าผู้หญิงอยู่ขั้นหนึ่งนะมั้งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะทั้งคู่เขาอยู่กันคนละจังหวัดครับแต่ว่าตัดสินใจแต่งงานกันส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาจะไม่ยอมออกจากงานเขาอยากเจริญเติบโตก้าวหน้าในสายอาชีพของเขาอยู่ก็เลยให้ผู้ชายเนี่ยออกจากงานแทนแล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกทำงานบ้านผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของความสบายใจของคน2 คนนะเนาะคนภายนอกไม่ได้มาใช้ชีวิตร่วมกับเขาแค่แบบทั้งคู่เนี่ยเข้าใจกันก็โอเคแล้วครับผมว่ามันจะดีมากๆเลยถ้าเกิดหากเราเนี่ยเห็นอนาคตของกันและกันแล้วดูว่ามันสามารถปรับอะไรตรงไหนได้อีกบ้างถ้ายิ่งคุยยิ่งเห็นภาพเป็นในทางเดียวกันเนี่ยมันคงจะดีไม่น้อยเลยนะเนาะ
ข้อที่สี่ครับว่าจะมีลูกหรือไม่ถ้ามีเนี่ยอยากมีกี่คนจริงๆแล้วผมอยากให้รวมการมีลูกติดเข้าไปด้วยยิ่งในยุคสมัยปัจจุบันครับสังคมเราเริ่มไม่อยากมีลูกกันมากขึ้นแล้วด้วยหลายๆเหตุผลนะเนาะการกล้าคุยเรื่องนี้ก่อนมันจะไม่มีข้ออ้างเรื่องนี้ตามมาแน่ๆครับผมตามสูตรละครไทยเลยที่เอ้ยพี่อยากมีลูกนะแต่หนูมีให้พี่ไม่ได้อ่ะพี่เลยไปมีลูกกับคนนู้นอะไรเงี้ย คบกันไปแล้วมีแต่มาเลิกกันที่หลังครับหรือว่าตัวอย่างของผมเองผมเนี่ยเป็นคนแพ้เด็กผู้หญิงมากๆเลยนะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่อยากมีครับผมก็ไม่เป็นไรเลยใช้ชีวิตกันไป2คนนี่แหละที่ผมอยากให้รวมคนที่มีลูกติดเข้าไปด้วยเพราะว่าเรื่องแบบนี้ยังมีอีกหลายคนที่เขาไม่โอเคหรือว่าเขารับไม่ได้เนาะเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรครับแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ผิดเช่นกันหากเป็นผู้หญิงเนี่ยเคยแต่งงานแล้วมีสามีแล้วอาจจะเปลี่ยนแฟนได้ครับแต่ว่าเขาไม่สามารถเลิกเป็นแม่คนได้ครับเพราะฉะนั้นผมว่าคุยกันแบบเปิดเผยกันตั้งแต่ตอนก่อนเริ่มความสัมพันธ์นี่แหละมันจะดีกว่ามากข้อที่5ครับการแบ่งหน้าที่ดูแลลูกต่อเนื่องมาจากข้อที่แล้วเลยครับว่าถ้าจะมีเนี่ยจะแบ่งเวลายังไงให้ลูกแบบไหนก็อยู่ที่ตกลงกันแบบไหนเลยครับเพราะว่าการดูแลลูกเนี่ยมันไม่ควรยกให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะเนาะข้อที่6เรื่องความเชื่อวัฒนธรรมและศาสนาเราไม่ควรไปทำลายความเชื่อของใครครับวัฒนธรรมในแต่ละที่มันก็แตกต่างกันไป แล้วก็ศาสนาที่มีอยู่ณตอนนี้หรือที่ได้รู้จักกันมากขึ้นรวมไปถึงการที่ไม่มีศาสนาก็ตามขออนุญาตอย่างศาสนาหนึ่งครับที่ถ้าเราแต่งงานกันไปเนี่ยเธอต้องเปลี่ยนเป็นศาสนาของเรานะเธอจะโอเคหรือเปล่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่คน2คนเลยครับว่าจะปรับเปลี่ยนใช้ชีวิตด้วยกันยังไงสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งที่ติดตัวเรามาก่อนที่เราจะรู้จักกันเท่านั้นเองข้อที่7การควบคุมอารมณ์โดยเฉพาะเมื่อโมโหผมว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่สำคัญมากๆครับผม การทะเลาะกันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลีกเลี่ยงสักวันหนึ่งอ่ะก็ต้องมีแหละใครที่แบบเคยเจอก็ไม่ใช่สิใครที่ไม่เคยเจอเนี่ยก็ยินดีด้วยนะฮะคุณโชคดีมากๆครับผมการควบคุมอารมณ์ในความสัมพันธ์เนี่ยมันคงเป็นเหมือนการออกรถยนต์ไม่สำคัญเท่ากับการผ่อนรถให้หมดรวมถึงการดูแลรักษากันนะเนาะคู่ครองก็เช่นกันครับผมจีบกันติดไม่สำคัญเท่ากับดูแลรักษาให้เราได้อยู่ด้วยกันไปตลอดยิ่งตอนโมโหอารมณ์มันคงไม่ได้หวานฟุ้งฟิ้งเหมือนตอนจีบกันใหม่ๆ ในวันที่แบบทำตัวไม่น่ารักเนี่ยจะน่ารักกันอยู่หรือเปล่าการควบคุมอารมณ์ของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับการได้รู้ก่อนมันดีกว่าอยู่แล้วครับเมื่อคุณต้องอยู่ในสถานการณ์อันตรายอย่างนั้นเนี่ยจะได้รับมือกันได้ทั้งคู่ผมว่าข้อนี้เป็นอีก1ข้อนะที่ควรถามเป็นอย่างมากเลยครับผมแหมเมื่อกี้แบบใส่ energy เยอะไปหน่อยมันเหมือนแบบโดนตัวเองข้อที่8ครับความชอบแล้วก็ความหลงใหลที่มีให้กันเนาะชอบเราที่อะไรอ่ะชอบเราที่ตรงไหนอ่ะก่อนจะได้รู้จักกันเนี่ยปัจจัยภายนอกมันคงทำให้เราได้รู้สึกดีกับคนคนหนึ่งก่อนอยู่แล้วเนาะส่วนเรื่องภายในนิสัยใจคอก็จะได้เรียนรู้หลังจากที่เรารู้จักกันแล้วครับการบอกความชอบที่มีให้กันเนี่ยมันคงทำให้รู้สึก feel good กันน่าดูเลยคงรู้สึกดีมากๆเลยครับถ้าเราได้รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยชอบเราที่ตรงไหน ผ่านไปแล้วครึ่งทางนะครับคุณผู้ฟังสามารถติชมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันมาได้เลยครับผมอ่านทั้งหมดด้วยตัวเองเลยแล้วก็อยากจะขอกำลังใจเอื้อมนิ้วไปกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะฮะแชร์ไปให้คนที่คุณอยากให้เขาฟังถ้าอยากรู้แต่ว่าไม่อยากถามก็ส่งผมไปเนี่ยให้ผมไปช่วยถามเขาให้เลยมาต่อกันที่ข้อ9ครับเรื่องบนเตียงความต้องการของแต่ละฝ่าย อันนี้น่าจะเป็นข้อที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้เป็นอันดับแรกๆเลยมั้งแต่ว่ากลับไม่กล้าถามกันมากที่สุดอีกเช่นกันในวัยที่พร้อมที่จะมีคู่ครองเนี่ยควรเป็นเรื่องที่ควรจะถามเป็นอย่างมากมันไม่ใช่เรื่องหื่นหรืออะไรครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะเนาะที่เราจะต้องอยู่กับเรื่องบนเตียงของกันและกันไปตลอดชีวิตที่เหลือหลังจากนี้ถ้าเกิดได้คุยได้ถามกันก่อนเนี่ยคงจะไม่มีปัญหาตามมาที่แบบว่าเขาเป็นคนดีนะแต่เรื่องเซ็กเนี่ยไม่ได้เลยก็ไม่ไหวนะชอบแบบนี้ไม่ชอบแบบนี้หรือว่าแม้แต่การมีรูปแบบเซ็กแบบพิเศษรสนิยมต่างๆก็แล้วแต่ทำข้อตกลงกันครับแต่ว่าอย่าฝืนใจกันบางคู่โอเคกับการกินกันก่อนสัก2 ปีแล้วค่อยคบหากันก็มีการที่ได้รู้จักเรื่องบนเตียงกันก่อนเนี่ยคงจะไม่มีข้อนี้ในการมาอ้างในวันที่เลิกกันครับข้อที่10ครับปฏิสัมพันธ์ที่มีต่อเพศตรงข้ามสิ่งใดที่ไม่ควรทำไม่ควรข้ามเส้นกันบ้างเคยเห็นกำแพงของคนที่เราชอบไหมครับที่เขามีเพื่อนเพศตรงข้ามเยอะมากผู้หญิงที่ใส่ลุยๆก็มักจะมีเพื่อนผู้ชายเยอะเนาะคนในกลุ่มมาชอบกินลุยเที่ยวนอนด้วยกันทั้งหมดหรือว่าแม้แต่ผมเองเนี่ยที่มีเพื่อนผู้หญิงเยอะมากเหมือนกันผมเคยไปเที่ยวต่างประเทศครับ6 คนโดยที่ผมเนี่ยเป็นผู้ชายคนเดียว
แต่เมื่อก่อนที่เราเนี่ยจะตกลงปรงใจคบกันควรเคลียร์เรื่องนี้ให้เรียบร้อยก่อนครับมันมีกรอบมีเส้นขนาดไหนการมีใครเข้ามาเพิ่มในชีวิตเนี่ยมันต้องดีขึ้นไม่ใช่ว่าทำให้เปลี่ยนไปจนแย่ลงและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่เป็นตัวของตัวเองครับทั้งสองฝ่ายโอเคกับจุดไหนก็หาจุดนั้นแหละที่ลงตัวจะได้ไม่มีปัญหานี้ตามมากวนใจหลังจากที่คบกันแล้วนะข้อที่11ครับเสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวในสถานการณ์ต่างๆในทุกข้อที่กล่าวมาเนี่ยคุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้กับตัวเองได้ทั้งหมดเลยนะแม้แต่ชาวต่างชาติก็ตามการแต่งตัวหน้าผมเนี่ยมันดูเหมือนไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรก็ก่อนคบกันฉันก็แต่งตัวแบบนี้ทำไมอ่ะผู้ชายอย่างเราก็คงแบบไม่อะไรมากเนาะที่แบบคุณผู้หญิงจะมาเครียดก็มีแต่แต่งตัวให้มันดูดีกว่านี้หน่อยไม่ได้ตัดผมโกนหนวดบ้างนะเราจับแต่งตัวเหมือนลูกไปเลยจะไปหนักก็เวลาผู้หญิงแต่งตัวแหละที่แบบคุณผู้ชายชอบรู้สึกว่าเฮ้ยโป๊ไปเปล่าโชว์เอวบ้างขาสั้นลองหน้าอกโผล่แล้วนะเว้าหลังอย่างเงี้ยหากไม่ได้พูดคุยกันเลยครับมันอาจจะสร้างความลำบากใจขึ้นมาได้ในภายหลังการได้เจอกันแทนที่จะมีความสุขกับมาทำให้รู้สึกอึดอัดกันแทนนะถ้าคุยแล้วตกลงกันได้ก็สบายใจนะครับผ่านข้อนี้ไปได้เลยผมว่าคุยก่อนคบดีที่สุดข้อที่สองครับความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวของแต่ละฝ่ายเคยเจอปัญหานี้ไหมครับพ่อเมียลูกเขยแม่ผัวลูกสะใภ้ลูกสะใภ้นะไม่ใช่ขี้ข้าใครว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคนครับแต่ว่าการเป็นคู่ครองสามีภรรยากันเนี่ยมันเหมือนกับการรวมญาติของทั้งคู่เข้าด้วยกันกับคนที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวที่ดีก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ว่าบางครอบครัวก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปครับหลายคู่อยู่ด้วยกันได้แต่ว่าพอไปอยู่บ้านของอีกฝ่ายเนี่ยกลับไม่มีความสุขเลยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่คุยกันได้ครับแชร์แบ่งปันกันเถอะอย่าเก็บเอาไว้ฝ่ายเดียวเลยข้อที่13ครับนิยามความเคารพซึ่งกันและกันคืออะไรอ่ะผมเจอคำถามนี้ครั้งแรกคิ้วผมก็ขมวดขึ้นมาเลยนะคงเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่าเราเนี่ยเคารพคุณครูมีความเคารพต่อพ่อแม่เชื่อใจไม่ทำร้ายกันนะฮะมีความเชื่อใจกันเคารพซึ่งกันและกันไม่หักหน้ากันมักจะทำให้ความสัมพันธ์ในระยะยาวเนี่ยไปได้ตลอดรอดฝั่งการที่ไม่มีความเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยก็คงไม่ต่างอะไรกับเด็กนักเรียนที่ตบหัวครูแล้วครับข้อที่14ครับการใช้โซเชียลมีเดียสิ่งที่ควรและไม่ควรอีกปัญหาหลักๆของการทะเลาะกันเลยหลังจากที่คบกันแล้วเนี่ยก็โซเชียลมีเดียนี่แหละหรือว่าการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวกันเคยได้ยินคำนี้ไหมครับที่ว่าการจะคบกันเนี่ยควรมีโลกของเธอโลกของฉันแล้วก็โลกของเราการเว้นที่ว่างเอาไว้ให้มีพื้นที่ได้หายใจกันบ้างเนี่ยมันทำให้เราสบายนะมากกว่าการกอดไว้ตลอดจนแน่นแล้วก็มีแต่ความอึดอัดให้กันนะก็ต้องถามต้องคุยกันก่อนนะครับอย่างผมเองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยผมให้ได้หมดเลยทั้ง user password ผมไม่มีปัญหาอะไรเลยนะแต่ว่าแต่ละคู่แต่ละความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันอ้ออีกปัญหาหนึ่งของโซเชียลเลยคือการไม่กดไลค์รูปให้กันไม่คอมเมนต์กันนี่แหละจุดเริ่มต้นของปัญหาเล็กๆที่กลายเป็นปัญหาใหญ่โตได้ในอนาคตเลยครับใครเคยเจอกันบ้าง โซเชียลมีเดียครับมันดีครับทำให้เราได้รู้จักกันแต่ว่าคนที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเนี่ยคือคนข้างๆเราต่างหากถามกันก่อนเถอะครับจะได้ไม่มีคำนี้หลุดออกมาไหนโทรศัพท์เอามาเช็คหน่อยดิข้อที่15ครับพร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คนเดียวแล้วหรือยังถ้าเราไปถามคำถามนี้กับคนที่ไม่พร้อมที่จะหยุดเนี่ยคงมีกระอึกกระอักกันแน่ๆเลยเนาะจริงๆแล้วข้อนี้ยังจำเป็นต้องถามอยู่ไหมเพราะว่าคนที่อยากมีคู่ครองจริงๆเนี่ยก็คงพร้อมอยู่แล้วแหละที่จะหยุดข้อนี้คงต้องใช้เซนส์ของเราเองเหมือนกันครับกับคำตอบที่เขาตอบกลับมาเนี่ยว่ามันจริงมากน้อยแค่ไหนหรือว่าในอีกแง่หนึ่งคงเป็นการสะกิดให้อีกฝ่ายได้ฉุดคิดขึ้นมาบ้างครับว่าแน่ใจแล้วจริงๆใช่ไหมว่าพร้อมที่จะหยุดที่เราแล้วจริงๆถ้าเธอไม่คิดจริงๆจังก็แค่ทิ้งตังไว้ก็พออะไรครับเนี่ย แล้วเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะฮะข้อที่16ว่าความรักเพียงอย่างเดียวคงไม่พอต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยคำว่ารักคงยังไม่พอเธอคงไม่รับฟัง เมื่อโลกหมุนด้วยเงินตาครับความเป็นอยู่จึงสำคัญรักกันใช่ครับแต่ว่ามันไม่สามารถทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยดีขึ้นได้บางคนครับทำงานงกๆบางคนล้างผ่านแต่ว่าความรักเนี่ยมันทำให้เรามีแรงมีพลังแฝงเราอาจจะยังไม่สามารถทำให้ครอบครัวสุขสบายได้ในเร็ววันครับแต่ว่าการมีคนที่เข้าใจกันเนี่ยรู้แล้วนะว่าเราพยายามแล้วนะทำให้เรามีความหวังไปต่อได้ครับการเข้าใจกันและกันเนี่ยแหละเป็นที่ชาร์จแบตให้เราชั้นดีเลยคุยกันด้วยเหตุผลถามด้วยความเข้าใจครับแล้วเราอาจจะกลายเป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกเลยก็ได้ที่ได้มีความรักดีๆงอหวัง
งว่าทางด่วนแห่งความสัมพันธ์16คำถามที่ควรพูดคุยกันก่อนการตัดสินใจที่จะมีคู่ครองเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังบ้างครับไม่มากก็น้อยผมไม่สามารถยืนยันได้เลยครับว่าจะสามารถช่วยได้ 100% เพราะว่าแม้แต่การขึ้นทางด่วนเนี่ยบางทีกลับถึงช้ากว่าทางปกติซะอีกความรักไม่มีอะไรตายตัวครับผมเรารู้ว่ามันมีอยู่กันมาอย่างช้านานแล้วแหละแต่ว่ากลับมีนิยามที่ไม่เหมือนกันเลยสักคนอยู่ที่เราเองนี่แหละครับว่าจะสร้างความรักไปในรูปแบบไหนหากชอบอะไรแบบนี้อยากร่วมพูดคุยกันปรึกษาฟิลเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับคำว่าคู่ชีวิตกับชีวิตคู่มันอาจจะคล้ายกันแต่ว่าความหมายมันต่างกันครับชีวิตคู่ใครๆก็มีได้แต่คู่ชีวิตคืออยู่ด้วยกันไปทางชีวิตครับและทั้งหมดนี่คือ Air Week Bell Podcast ขอบคุณครับ